Bangkok Art Auction presents the Prime Exclusive Auction at Kunawong House Museum. ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประมูล The Prime Exclusive Auction 2024 ค่ะตลาดของการที่มีการเปลี่ยนมือศิลปะเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการทำให้ตลาดศิลปะเติบโตได้อย่างแท้จริงนะฮะขายหลอดที่ 13 นะคะให้หมายเลข 005 นะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ Bangkok Art Auction